แต่ถ้าดูโดยภาพรวมนะจากการสัมภาษณ์มาแล้วนะไปจัดเก็บนะคะไม่มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลแล้วก็ไปที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะบันทึกคำตอบกดไปเลยมันก็จะขึ้นมานะคะเนี่ยพื้นที่ที่เลือกเนี่ยบ้านเลขที่นี้หมู่นี้ตำบลนี้นะแล้วก็มาที่หมวดที่1สุขภาพตัวชี้วัด1-12นะคะแล้วเพื่อนๆดูค่ะ drop down list นะคะด้านขวามือตรงนี้เนี่ยไปที่ตัวชี้วัดกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยทำค้างไว้อยู่ที่แบบกลางของหน้าอย่างเช่นตัวชี้วัดที่20 21อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆก็ไม่ต้องเสียเวลาบันทึกถัดไปทีละหน้านะคะเพื่อนๆสามารถที่จะกด drop down list นะเพื่อข้ามไปยังตัวชี้วัดที่เพื่อนๆต้องการได้เลยเนี่ยนะคะสมมติว่าไปบันทึกไปแล้วอันนี้คือยังคลิกไม่ได้นะเพราะเขายังไม่ได้ไปถึงหน้านั้นแต่ให้ดูนะสมมติว่าเราจะแก้แค่บางส่วนเนาะจะแก้แค่ตัวชี้วัดสุดท้ายอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ข้ามไปที่38เลือกได้เลยเขาก็จะเด้งไปไม่ต้องเสียเวลากดถัดไปทีละหน้าเนาะอันนี้ก็คือข้อดีอย่างหนึ่งนะคะมานะคะยังที่หมวดที่1ค่ะสุขภาพนะคะมี12ตัวชี้วัดนะตั้งแต่หมวด1ถึงหมวด12ซึ่งเจ้าภาพนะคะของหมวดเหล่านี้นะก็จะเป็นกระทรวงสาธารณสุขเนาะนะคะผู้จัดกิจก็ทำการสัมภาษณ์นะคะหรือว่าดูข้อมูลนะในครัวเรือนนี้นะคะพอสัมภาษณ์เสร็จนะเขาถามดูในข้อมูลในครัวเรือนนี้นะคะข้อที่ 1.1 เนี่ยในช่วงเวลา1ปีก่อนการสัมภาษณ์ครัวเรือนนี้มีหญิงตั้งครรภ์หรือไม่เมื่อสักครู่นี้มีหญิงตั้งครรภ์หรือไม่สัมภาษณ์มาแล้วนะคะก็คือไม่มีนะคะพอไม่มีนะคะก็เป็นแถบเทาๆขึ้นให้เลยพวกเนี่ยเราข้ามไปได้เลยนะคะเพราะว่าเขาไม่ต้องการคำตอบต่อจากนี้นะคะเราก็สามารถคลิกถัดไปได้เลยค่ะแล้วก็เราดูนะส่วนมากข้อ4นี้คือเด็กแรกเกิดอะไรพวกนี้นะคะไม่มีข้อมูลของครัวเรือนนี้เหมือนกันค่ะครัวเรือนนี้เขาไม่มีเด็กนะคะเขาก็จะblankไว้แล้วก็สามารถข้ามไปได้เลยค่ะกดถัดไปได้เลยมาที่ข้อ6นะคะครัวเรือนกินอาหารถูกสุขลักษณะปลอดภัยได้มาตรฐานหรือไม่นะคะ 6.1 มีการประกอบอาหารด้วยตนเองไหมนะคะมีนะคะแล้วก็ 6.2 ถ้ากินอาหารบรรจุสำเร็จต้องมีเครื่องหมายอย.จากน้ำปลา น้ำส้มสายชูอาหารกระป๋องนมอาหารกล่องครัวเรือนนี้ตอบใช่ค่ะข้อ 6.3 ถ้ากินเนื้อสัตว์ต้องทำให้สุกด้วยความร้อนแน่นอนนะคะครัวเรือนนี้เขาตอบใช่ 6.4 ถ้ากินผักต้องเป็นผักปลอดสารพิษหรือทำการแช่ด้วยน้ำผสมด่างทับทิมหรือน้ำยาล้างผักแล้วล้างด้วยน้ำสะอาดหลายๆครั้งครัวเรือนนี้นะคะตอบใช่ค่ะต่อไปนะคะก่อนกินอาหารต้องล้างมือทุกครั้งและใช้ช้อนกลางครัวเรือนนี้ตอบใช่ค่ะแล้วก็กดถัดไปเลยข้อ7นะคะครัวเรือนมีความรู้และป้องกันตนเองเพื่อควบคุมปัจจัยเสี่ยงที่คุกคามสุขภาวะ 7.1 ดื่มน้ำสะอาดประมาณ2ลิตรต่อวันครัวเรือนนี้ตอบใช่ 7.2 นอนหลับสนิท 7-8 ชั่วโมงต่อคืนครัวเรือนนี้ตอบใช่ 7.3 กินอาหารหวานมันเค็มกินผักผลไม้น้อยดื่มเหล้าสูบบุหรี่ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงหัวใจขาดเลือดหลอดเลือดสมองตีบคอเลสเตอรอลในเลือดสูงนะคะครัวเรือนนี้นะคะตอบใช่ค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้กินเยอะนะคะต่อไปค่ะ 7.4 ผลไม้บางชนิดมีน้ำตาลและพลังงานสูงเช่นทุเรียนลำไยจึงกินแต่น้อยนะคะเฉพาะผู้มีโรคประจำตัวครัวเรือนนี้ตอบใช่ค่ะ 7.5 ดูแลสุขภาพช่องปากและฟันด้วยการแปรงฟันด้วยยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์อย่างน้อยวันละ2 ครั้งครั้งละ2 นาทีครัวเรือนนี้ตอบใช่ 7.6 เมื่อมีอาการไอหรือจามมีการป้องกันตนเองและผู้อื่นด้วยการสวมหน้ากากอนามัยและล้างมืออย่างถูกวิธีครัวเรือนนี้ตอบใช่ 7.7 ควรลุกขึ้นเดินและเปลี่ยนท่าทางทุก1 ชั่วโมงครัวเรือนนี้ตอบใช่ 7.8
พักสายตาจากคอมพิวเตอร์มือถือทุก1ชั่วโมงอย่างน้อย1-20นาทีเพื่อหลีกเลี่ยงอาการออฟฟิศซินโดรมคนนี้ตอบใช่ค่ะ 7.9 หากมีหรือพบบุคคลที่มีอาการใบหน้าและปากเบี้ยวแขนขาอ่อนแรงซีกเดียวพูดไม่ชัดและเจ็บหน้าอกควรรีบไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดทันทีคนนี้ตอบใช่ค่ะต่อไปค่ะ 7.10 หากพบผู้ป่วยฉุกเฉินควรแจ้ง1669ตอบใช่ค่ะ 7.11 หากพบว่าครัวเรือนอยู่ในพื้นที่ที่มีค่า PM 2.5 เกินมาตรฐานควรสวมใส่หน้ากากอนามัยเมื่อต้องออกนอกบ้านคนในนี้ตอบใช่ค่ะ 7.12 ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 มีการปฏิบัติตัวตามมาตรการการเฝ้าการระวังเช่นการสวมหน้ากากอนามัยการรักษาระยะห่างทางสังคมการหลีกเลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่ที่มีคนหนาแน่นการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะคนนี้ตอบใช่ไหมตอบใช่นะคะเขาให้ข้อมูลมาตามนี้แล้วก็เราก็กดถัดไปเลยค่ะต่อไปค่ะข้อ8ครัวเรือนสามารถดูแลตนเองสมาชิกเมื่อมีอาการเจ็บป่วยเบื้องต้น 8.1 ดูแลตนเองสมาชิกด้วยยาสามัญประจำบ้านทั้งแผนปัจจุบันแผนโบราณยาสมุนไพรในงานสาธารณสุขมูลฐานและใช้ยาเท่าที่จำเป็นตอบใช่ค่ะ 8.2 วัดไข้วัดความดันโลหิตและจับชีพจรตอบใช่นะเพราะมีอสมดูแลอยู่เนาะนะคะ 8.3 ไม่กินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อวดอ้างสรรพคุณเกินจริงคนละนี้ตอบใช่ค่ะ 8.4 ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเจ็บป่วยของตนเองโรคประจำตัวการแพ้ยาผลิตภัณฑ์สุขภาพยาที่เคยใช้ต่อบุคลากรสาธารณสุขคนละนี้ตอบใช่ ข้อ 9 คนอายุ 6 ปีขึ้นไปออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ3วันวันละ30นาทีคนละนี้ตอบใช่ค่ะ ถึงหน้านี้แล้วนะคะกดถัดไปจ้ะเสร็จหน้านี้ต่อไปเรื่องผู้ป่วยติดเตียงอันนี้ไม่มีเนาะนะคะแล้วก็เขาก็ไม่มีให้บันทึกคำตอบด้วยเรากดถัดไปได้เลยค่ะต่อไปค่ะข้อที่11คนในครัวเรือนมีประกันสุขภาพสิทธิ์รักษาพยาบาลหรือไม่นะคะข้อ 11.1 มีทุกคนนะคะแล้วก็ทั้ง3คนนี้เขาบอกว่ามีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพเป็นสิทธิบัตรทองนะคะแล้วก็ติ๊กตรงนี้ค่ะแล้วเราก็ใส่จำนวนคนนะคะมี3คนใช่ไหมเราใส่ทั้ง3เลยแล้วเราก็กดพื้นที่ว่างๆช่องอื่นนะคะต่อไปค่ะข้อ 11.3 ในรอบปีที่ผ่านมาจำนวนคนในครัวเรือนที่ใช้บริการสถานพยาบาลดังต่อไปนี้1รพสตกดติ๊กตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่เลข3ไปทีนี้นอกจากรพสตระดับตำบลแล้วบางทีเขาก็มาที่อำเภอด้วยนะคะก็จะเป็นโรงพยาบาลของรัฐเนาะแล้วก็กดติ๊กตรงนี้เหมือนกันค่ะแล้วก็ใส่เลข3ค่ะแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดแล้วก็กดถัดไปนะคะข้อ12คนอายุ35ปีขึ้นไปได้รับการตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ 12.1 นะคะอันนี้คือติ๊กถูกแล้วนะว่ามีการตรวจเนาะแล้วก็ข้ามไปได้เลยมาที่ข้อ 12.2 รอบปีที่ผ่านมาคนอายุตั้งแต่35ปีขึ้นไปได้รับการตรวจสุขภาพประจำปีทุกคนหรือไม่เขาบอกว่าเขาได้รับทุกคนนะคะกดติ๊กตรงนี้นะคะพอ 12.3 นี่ก็คือ blank ไว้นะคะไม่ต้องการคำตอบนะเราก็กดถัดไปได้เลยต่อไปค่ะข้อ 13 ครัวเรือนมีความมั่นคงในที่อยู่อาศัยบ้านมีสภาพคงทนถาวรและอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม 13.1 ลักษณะการครอบครองที่อยู่อาศัยเขาก็มีการติ๊กไว้แล้วนะคะว่าเป็นบ้านของตนเองข้อ 13.2 ลักษณะการครอบครองที่ดินมีการติ๊กถูกไว้แล้วนะข้อมูลมีการบันทึกไว้แล้วว่าเป็นที่ดินของตนเองเราก็ข้ามไปเลยนะคะข้อ 13.3 ครัวเรือนมีความมั่นคงในที่อยู่อาศัยหรือไม่นะคะเขาตอบใช่ค่ะ 13.4 ครัวเรือนมีบ้านที่มีสภาพคงทนถาวรหรือไม่นะคะตอบใช่ 13.5 ครัวเรือนอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมหรือไม่นะคะตอบใช่แล้วเราก็กดถัดไปค่ะ
ต่อไปนะคะหมวดที่2มาตรฐานความเป็นอยู่มีตัวชี้วัดที่13-21ข้อ14นะคะครัวเรือนมีการจัดบ้านเรือนและได้รับบริการจัดเก็บขยะมูลฝอยที่ถูกสุขลักษณะข้อ 14.1 นะคะมีสภาพในบ้านสะอาดไม่รกรุงรังครัวเรือนนี้ตอบใช่ค่ะ 14.2 มีที่ประกอบอาหารสะอาดและเป็นระเบียบตอบใช่ 14.3 มีที่เก็บน้ำสะอาดเพื่อการอุปโภคบริโภคสภาพดีครัวเรือนนี้ตอบใช่ค่ะ 14.4 มีการกำจัดสัตว์แมลงที่เป็นพาหะนำโรคภายในบ้านหรือบริเวณบ้านครัวเรือนนี้ตอบใช่ค่ะ 14.5 มีอุปกรณ์ในการ14.5 มีอุปกรณ์ในการกำจัดขยะอาทิไม้กวาดถังขยะถุงใส่ขยะครัวเรือนนี้ตอบใช่ค่ะ 14.6 มีการคัดแยกขยะออกเป็น4ประเภทประกอบด้วย 1. ของเสียอันตรายขยะรีไซเคิลเศษอาหารขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะครัวเรือนตอบใช่ค่ะ 14.7 นะคะครัวเรือนได้รับบริการจัดเก็บขยะมูลฝอยเป็นประจำและการกำจัดขยะมูลฝอยที่ถูกสุขลักษณะครัวเรือนนี้ตอบใช่ค่ะ 14.8 มีการกำจัดขยะที่เหลือโดยส่งให้อปท.กำจัดไปกำจัดต่อตอบใช่ 14.9 มีร่องระบายน้ำอยู่ในสภาพดีและไม่มีการปล่อยน้ำเสียลงแหล่งน้ำสาธารณะนะคะตอบใช่ ต่อไปค่ะข้อ 14.10 นะคะครัวเรือนมีส่วนของตนเองซึ่งไม่ได้ใช้ร่วมกับครัวเรือนอื่นและเป็นที่สามารถถ่ายอุจจาระอย่างถูกสุขลักษณะตอบใช่ค่ะ 14.11 มีการจัดเก็บและแยกสารเคมีที่เป็นอันตรายออกจากเครื่องใช้อื่นๆโดยวางให้พ้นมือเด็กตอบใช่ค่ะแล้วเราก็กดถัดไปเลยยังอยู่ในหมวดที่2นะคะข้อ 15 ครัวเรือนไม่ถูกรบกวนจากมลพิษนะคะ 15.1 มีเสียงดังไหมนะคะเขาบอกว่าไม่ถูกรบกวนค่ะ 15.2 มีความสั่นสะเทือนไหมนะคะก็ไม่ถูกรบกวน 15.3 มีฝุ่นละอองไหมก็ไม่มีนะคะไม่ถูกรบกวน 15.4 มีกลิ่นเหม็นไหมนะคะก็ไม่มีไม่ถูกรบกวนนะคะ 15.5 มีน้ำเสียบ้างไหมนะคะไม่มีนะคะไม่ถูกรบกวน 15.6 มีขยะหรือของเสียอันตรายไหมนะคะไม่มีนะคะไม่ถูกรบกวนติ๊กมาถึงหน้าสุดนะคะกดถัดไปได้เลยต่อมาค่ะยังอยู่ในหมวดที่2ข้อ 16 นะคะครัวเรือนมีการป้องกันอุบัติภัยอย่างถูกวิธีและมีการเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยพิบัติ 16.1 ครัวเรือนมีการป้องกันอุบัติภัยอย่างถูกวิธีหรือไม่นะคะเรื่องการขับขี่ยานพาหนะนะครัวเรือนนี้ตอบว่ามีนะคะมีการป้องกันแน่นอนอย่างเช่นใส่หมวกกันน็อกใช่ไหมคะหรือว่าตรวจดูสภาพของเครื่องยนต์เครื่องพาหนะนะคะต่อไปเครื่องใช้ไฟฟ้ามีการป้องกันไหมครัวเรือนนี้ตอบว่ามีนะคะแล้วก็เรื่องจากการประกอบอาชีพก็มีนะคะมีการป้องกันนะคะเราต้องดูเรื่องอะไรนะเรื่องความพร้อมของอุปกรณ์เครื่องมือความพร้อมของคนด้วยนะคะเขาบอกว่ามีเนาะต่อไปค่ะเรื่องทางน้ำนะคะเขาเวลาไปหาปูหาปลามีไหมนะคะมีการป้องกันไหมเขาตอบว่ามีนะคะต่อไปค่ะ 16.2 ในรอบปีที่ผ่านมาครัวเรือนประสบอุบัติภัยหรือไม่นะคะอุบัติภัยเมื่อขับขี่ยานพาหนะครัวเรือนนี้นะคะไม่มีค่ะไม่มีใครประสบอุบัติเหตุเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้ามีไหมก็ไม่มีอุบัติเหตุจากการประกอบอาชีพมีไหมไม่มีอุบัติภัยทางน้ำมีไหมไม่มีค่ะเลื่อนลงมาด้านล่างสุดมาข้อ 16.4 นะคะครัวเรือนมีการเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยพิบัติไหมนะคะครัวเรือนนี้ตอบมีค่ะอย่างน้อยนะคะก็มีการรับความรู้นะคะจากหลายๆหน่วยงานเนาะให้ความรู้เกี่ยวกับการรับมือภัยพิบัติภัยธรรมชาติต่างๆต่อไปค่ะข้อ 16.5 ในรอบปีที่ผ่านมาครัวเรือนประสบภัยพิบัติด้านใดบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยวาตภัยอัคคีภัยดินโคลนถล่มภัยแล้งภัยหนาวมีไหมเขาบอกว่าไม่มีนะคะแล้วก็ติ๊กตรงนี้ทีนี้มาข้อ 16.6 ในรอบปีที่ผ่านมามีคนในครัวเรือนได้รับการเจ็บป่วยจากการทำงานจนเป็นเหตุให้ต้องหยุดงานหรือไม่
นะตอบไม่มีนะคะเขาบอกว่าไม่มี 16.7 ในรอบปีที่ผ่านมาคนในครัวเรือนมีเด็กอายุต่ำกว่า12ปีได้รับอุบัติเหตุทางน้ำจนเสียชีวิตหรือไม่ไม่มีนะคะต่อไปนะคะกดถัดไปได้เลยต่อไปค่ะยังอยู่ในหมวดที่2ข้อ17ครัวเรือนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน 17.1 ในรอบปีที่ผ่านมาครัวเรือนนี้มีคนถูกฆ่าตายหรือไม่ไม่มี 17.2 ครัวเรือนนี้มีคนถูกทำร้ายร่างกายกระทำอนาจารข่มขืนกระทำชำเราหรือไม่ไม่มี 17.3 ในรอบปีที่ผ่านมาครัวเรือนนี้มีคนถูกประทุษร้ายต่อทรัพย์ลักทรัพย์เมี่ยงราวทรัพย์ปล้นทรัพย์หลอกลวงให้เสียทรัพย์หรือไม่ไม่มี 17.4 ค่ะในรอบปีที่ผ่านมาครัวเรือนนี้ถูกบุกรุกที่อยู่อาศัยหรือไม่ไม่ถูกบุกรุก 17.5 ในรอบปีที่ผ่านมาครัวเรือนนี้มีอาชญากรรมอื่นๆที่เกี่ยวกับชีวิตและทรัพย์สินหรือไม่ไม่มีนะคะแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดไม่มีให้ทำคำตอบแล้วกดถัดไปได้เลยค่ะต่อไปค่ะยังอยู่ในหมวดที่2นะคะข้อ18ครัวเรือนมีน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคเพียงพอตลอดทั้งปีหรือไม่ 18.1 นะคะมีน้ำสะอาดสำหรับดื่มและบริโภคเพียงพอตลอดปีอย่างน้อยคนละ5ลิตรต่อวันนะคะคนละนี้บอกว่ามีเพียงพอค่ะ 18.2 ครัวเรือนมีน้ำใช้เพียงพอตลอดปีอย่างน้อยคนละ45ลิตรต่อวันหรือประมาณ2ปีหรือไม่มีเพียงพอข้อ19ค่ะครัวเรือนเข้าถึงไฟฟ้าและใช้บริการไฟฟ้า 19.1 ครัวเรือนเข้าถึงบริการไฟฟ้าและระบบสายส่งของรัฐหรือไม่เขาบอกว่าเขาเข้าถึงนะคะแล้วก็เลื่อนลงมา 19.3 ครัวเรือนมีการใช้ไฟฟ้าเพียงพอตลอดปีหรือไม่เขาบอกว่ามีเพียงพอค่ะกดติ๊กแล้วก็กดถัดไปได้เลยต่อไปค่ะข้อ20ครัวเรือนเข้าถึงและใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่และอินเทอร์เน็ตข้อ 20.1 ทุกคนในครัวเรือนมีโทรศัพท์เคลื่อนที่เป็นของตนเองมีหรือไม่นะคะเขาบอกว่ามีนะคะแล้วก็มีทุกคนด้วยแล้วก็มาติ๊กตรงนี้ค่ะข้อ 20.2 ในรอบปีที่ผ่านมาครัวเรือนเข้าถึงและใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือไม่นะคะเขาบอกว่าเข้าถึงค่ะแล้วก็ใช้บริการด้วย 20.3 ครัวเรือนได้รับบริการสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่มีประสิทธิภาพนะเขาบอกว่าใช่ค่ะต่อไป 20.4 ในรอบปีที่ผ่านมาครัวเรือนเข้าถึงและใช้บริการอินเทอร์เน็ตหรือไม่นะคะเข้าถึงและใช้บริการนะคะ 20.5 ครัวเรือนได้รับบริการอินเทอร์เน็ตสาธารณะนะคะหรืออินเทอร์เน็ตประชารัฐนะเขาบอกว่าเข้าถึงค่ะส่วนมากในหมู่บ้านเดี๋ยวนี้ก็มีนะคะตามศาลาประชาคมหรือบริเวณพื้นที่ของหมู่บ้านนะคะก็เป็นการให้บริการจากหน่วยงานภาครัฐเนาะข้อ 20.6 วัตถุประสงค์ในการใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่และอินเทอร์เน็ตในการใช้โซเชียลมีเดียนะคะตอบได้มากกว่า1ข้อเขาบอกว่านะก็มี1บ้างนะเช่นในการประกอบอาชีพนะคะการรับรู้ข้อมูลข่าวสารการติดต่อประสานงานความบันเทิงการสืบค้นข้อมูลการศึกษาก็มีใช้บ้างนะคะสรุปว่าเกือบหมดเลยต่อมาค่ะข้อ 21 ครัวเรือนเข้าถึงบริการขนส่งสาธารณะ 21.1 ในรอบปีที่ผ่านมาครัวเรือนเข้าถึงบริการขนส่งสาธารณะหรือไม่นะคะเขาบอกว่าเข้าถึงนะคะก็เรามาติ๊กตรงนี้ทีนี้เข้าถึงประเภทไหนนะคะก็จะมีรถโดยสารประจำทางนะคะในหมู่บ้านก็มีบ้างนะคะมี3ล้อนะมี2แถวนะคะโอเคแล้วก็กดถัดไปจ้ะอันนี้ก็เป็นหมวดที่3เรื่องการศึกษาเนาะนะคะแต่ว่าข้อ22นี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเด็กอายุต่ำกว่า6ปีซึ่งครัวเรือนนี้ไม่มีค่ะเขาก็จะไม่ได้ต้องการข้อมูลนะขึ้นแถบสีเทาคลิกลงมาล่างสุดนะแล้วกดถัดไปได้เลยมาข้อนี้นะคะข้อ24เรื่องเด็กจบชั้นม3ได้เรียนต่อม4หรือไม่ครัวเรือนนี้ไม่มีเด็กที่อายุวัยแบบนี้แล้วก็เรียนอยู่ในระดับนี้นะคะเราตอบไม่มีเลยแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดได้เลยค่ะกดถัดไปต่อมานะคะเรื่องการศึกษานะคะหมวด
หมวดที่3การศึกษาเนาะข้อ25นะคะข้อ25.1 25.2อันนี้มีการให้ข้อมูลไว้แล้วทีนี้มา25.3คนอายุ15ถึง59ปียกเว้นคนพิการสามารถคิดเลขอย่างง่ายได้ทุกคนหรือไม่เขาตอบว่าได้ค่ะต่อไปค่ะข้อ26ครัวเรือนได้รับการศึกษาต่อเนื่องและมีทักษะการเรียนรู้ที่จำเป็นในศตวรรษที่21ข้อ26.1ครัวเรือนมีบุคคลที่มีทักษะการเรียนรู้ด้านนวัตกรรมประกอบด้วยความคิดสร้างสรรค์ใส่ใจนวัตกรรมมีวิจารณญาณแก้ไขปัญหาเป็นอย่างดีเต็มใจร่วมมือนะคะตอบได้นะคะแล้วก็มีทั้งหมดกี่คนคะที่เป็นแบบนี้เขาบอกว่าทั้ง3เลยนะเราก็ใส่เลข3ไปข้อ26.2ครัวเรือนมีบุคคลที่มีทักษะสารสนเทศสื่อเทคโนโลยีประกอบด้วยการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรู้ทันสื่อรอบรู้เทคโนโลยีสารสนเทศฉลาดสื่อสารครัวเรือนนี้เขาบอกว่าได้ค่ะแล้วก็ได้ทั้ง3คนเลยนะคะต่อไปค่ะข้อ26.3ครัวเรือนมีบุคคลที่มีทักษะชีวิตและอาชีพประกอบด้วยความยืดหยุ่นรู้จักปรับตัวริเริ่มสิ่งใหม่ใส่ใจดูแลตัวเองรู้จักเข้าสังคมเรียนรู้วัฒนธรรมมีความเป็นผู้นำรับผิดชอบต่อหน้าที่หมั่นหาความรู้รอบด้านตอบได้นะคะแล้วก็ใส่เลข3ต่อไปค่ะข้อ26.4ครัวเรือนมีบุคคลที่ได้รับการศึกษาแบบต่อเนื่อง continuing education หรือไม่นะคะเขาบอกว่าเขาได้รับนะคะตอบ3เพราะว่าก็จะมีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานนะเข้าไปให้ความรู้อยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นของหน่วยงานพัฒนาชุมชนก็ดีนะทางส่งเสริมการเรียนรู้เนาะหรือว่าชื่อเดิมก็คือกศน.เก่านะคะแล้วก็สำนักงานเกษตรอำเภอนะภาคีเครือข่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสาธารณสุขนะคะโอ้เยอะแยะเลยนะแล้วก็หน่วยงานภาคเอกชนบางทีก็เข้าไปก็มีนะคะโอเคกดถัดไปได้เลยค่ะ ต่อมานะคะหมวดที่4เรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจจะมีตัวชี้วัดที่17-30นะอันนี้ก็คือเขาจะมีข้อมูลให้แล้วใส่ให้แล้วนะแล้วก็ค่อยๆเลื่อนลงมาดูนะคะทีนี้มาดูตรงนี้ค่ะถ้าอันไหนที่คือแบบไม่ได้เป็นสีเทาแสดงว่าเขาต้องการข้อมูลจากผู้บันทึกนะคะไปข้อ27.3คนอายุ15-59ปีมีรายได้ทุกคนหรือไม่นะคะเราเลื่อนมาดู นี่นะเขาจะให้เราเลือกนะว่ามีรายได้เท่าไหร่นะตามช่องนี้ทีนี้มาดูค่ะเพศชายเราจะเห็นตัวสีแดงดอกจันนะคะแสดงว่าเขาต้องการคำตอบจากเพศชายคนนี้นะคะว่ามีรายได้เท่าไหร่นะคะเนี่ยอายุระหว่าง15-59ปีรายได้ทุกคนหรือไม่นะคะแสดงว่าสมาชิกนะคะทั้ง3คนนี้คือมีรายได้ทุกคนเพราะว่าติ๊กตรงนี้เครื่องหมายถูกนะว่ามีทุกคนทีนี้เรามาดูนะคะว่าเขามีรายได้เท่าไหร่จากการสัมภาษณ์นะเขาบอกว่ามีรายได้อยู่ระหว่างช่วงนี้นะคะแล้วก็ติ๊กถูกสมาชิกทั้งหมด3คนแต่คนที่อยู่ในระหว่าง15-59ปีมีอยู่2คนใช่ไหมคะเขาบอกเขาให้ข้อมูลว่าอยู่ระหว่างช่วงนี้นะสำหรับรายได้ทั้ง2คนนี้ติ๊กถูกนะคะแล้วก็ใส่ลงไปนะว่า2คนแล้วก็คลิกข้างนอกนะคะแล้วก็เลื่อนลงมาไม่มีเพศหญิงนะคะสำหรับครัวเรือนนี้ก็ค่อยๆข้ามไปแล้วเราก็กดถัดไปเลยค่ะต่อไปสำหรับข้อ28นะคะคนอายุ60ปีขึ้นไปมีอาชีพหรือรายได้28.1คนครัวเรือนนี้มีคนอายุ60ปีขึ้นไปหรือไม่ไม่นับรวมคนพิการที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้นะคะเขาบอกว่ามีนะคะแล้วก็เป็นเพศหญิง1คนแล้วก็มีอาชีพทุกคนหรือไม่นะคะเขาบอกว่ามีค่ะแล้วก็เป็นเพศหญิง1คนแต่ว่าเราไม่ต้องใส่ข้อมูลใดๆนะคะเพราะว่าเขามีข้อมูลอยู่แล้วจากที่เราบันทึกช่วงแรกๆต่อไปค่ะข้อ28.3คนอายุ60ปีขึ้นไปมีรายได้ทุกคนหรือไม่นะคะตอบว่ามีนะคะแล้วก็เป็นเพศหญิงใช่ไหมคะรายได้นะก็จะอยู่ช่วงระหว่างนี้เนาะเขาบอกเป็นรายได้ช่วงระหว่างนี้แล้วก็ใส่ไปมี1คนข้อ28.4คนอายุ60ปีขึ้นไปมีรายได้เพียงพอกับรายจ่ายหรือไม่นะคะเขาบอกว่าเพียงพอค่ะแล้วก็มี1คนนะที่ใช้เพียงพอแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะคะเขาถามว่า
ข้อ 28.6 คนอายุ 60 ปีขึ้นไปมีรายได้จากแหล่งใดบ้าง ตอบได้มากกว่า 1 ข้อเขาบอกว่ามีเบี้ยยังชีพนะที่ได้ ตอบ 1 คน เลื่อนลงมาด้านล่างสุด กดถัดไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ 29 รายได้เฉลี่ยของคนในครัวเรือนต่อปี 29.1 ในรอบปีที่ผ่านมาครัวเรือนนี้มีรายได้จากข้อใดข้อหนึ่งหรือหลายข้อดังต่อไปนี้หรือไม่นะคะ เขามีรายได้จากอาชีพหลักกันนะคะ ก็รายได้จากงานประจำหรือรายได้จากงานประจำเนี่ยแหละค่ะ ก็จะถ้า3คนรวมกันนะคะ ก็จะอยู่ที่เท่านี้นะคะเขาบอกอาชีพรองอาชีพเสริมนะไม่มีนะไม่ใช่จากงานประจำทีนี้ก็ถ้าเพื่อนๆมีนะคะก็ใส่ได้เลยนะคะรายได้อาชีพรองอาชีพอื่นๆการทำเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์หาอาหารอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็รายได้จากการใช้สื่อสังคมออนไลน์บางคนอาจจะขายของออนไลน์ก็ใส่ลงไปทีนี้รวมรายได้ทั้งหมดนะคะก็คือ 230,000 เนาะทีนี้รายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนเขาจะเอาไปหาร3นะคะก็คือจะได้ 76,666 บาทสำหรับรายได้เฉลี่ยนี้นะคะเพื่อนๆต้องมีรายได้ไม่น้อยกว่า 40,000 บาทต่อคนต่อปีนะถึงจะผ่านเกณฑ์เรื่องรายได้ของครัวเรือนนั้นๆครัวเรือนนี้ต่อคนต่อปีเนี่ยอยู่ที่ 70,000 กว่านะคะแสดงว่าผ่านถ้าเกิดว่าต่ำกว่า 40,000 บาทแสดงว่าครัวเรือนนั้นคือตกเกณฑ์เรื่องรายได้นะคะก็ต้องหาวิธีการหรือยังไงต่อในครัวเรือนนั้นๆต่อไปนะคะก็ต้องหาวิธีการแก้ไขกันต่อเนาะแต่อันนี้ก็คือครัวเรือนนี้คือถือว่าผ่านเกณฑ์เรื่องรายได้นะคะไม่ต่ำกว่า 40,000 บาทต่อคนต่อปีเราคีย์ข้อมูลทั้งหมดเราคีย์ข้อมูลทั้งหมดไปเนี่ยระบบจะคำนวณให้เราอัตโนมัติเลยเนี่ยเขาก็จะหารให้เราอัตโนมัตินะคะเราแค่คีย์ข้อมูลเรื่องรายได้ของเราลงไปแค่นั้นนะคะต่อไปค่ะข้อ 29.2 ในรอบปีที่ผ่านมาครัวเรือนมีรายจ่ายแต่ละด้านดังต่อไปนี้รายจ่ายในการอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะคะส่วนมากเขาจะมีเรื่องอันนี้นะค่ะเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณนี้นะคะแล้วก็มีค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตบ้างนะค่ะรายจ่ายทั้งหมดของครัวเรือนนะที่เขาบอกโดยรวมจะอยู่ที่เท่านี้นะคะ 34,800 บาทต่อไปค่ะข้อ 29.3 ครัวเรือนสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนดังต่อไปนี้หรือไม่ตอบเฉพาะข้อที่กู้เงินเท่านั้นเขาบอกว่าเขาเข้าถึงนะคะแต่เขาไม่ประสงค์กู้ยืมค่ะอย่างเช่นกองทุนหมู่บ้านหรือกลุ่มออมทรัพย์นะคะหรือว่าสถาบันการเงินอื่นๆเขาก็เข้าถึงแต่ว่าเขาไม่ประสงค์กู้ยืมนะก็เลยติ๊กข้อนี้นะคะพอติ๊กข้อนี้นะก็ไม่ต้องเลือกข้อมูลอื่นๆแล้วนะคะไม่ต้องใส่ข้อมูลกดถัดไปได้เลยต่อไปค่ะข้อ30ครัวเรือนมีการเก็บออมเงินนะคะ 30.1 ในรอบปีที่ผ่านมาครัวเรือนมีการเก็บออมเงินในรูปแบบใดบ้างเลือกได้มากกว่า1ข้อนะคะเขาบอกว่าเขามีการเก็บออมเงินอยู่นะคะก็จะเป็นการฝากธนาคารแล้วก็เลื่อนลงมาข้อ 30.2 ในรอบปีที่ผ่านมามีการเก็บออมเงิน 30.1 ปีละกี่บาทเขาบอกว่าอยู่ระหว่างนี้นะคะติ๊กถูกเลยแล้วก็กดถัดไปได้เลยค่ะต่อไปนะข้อ 31นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเด็กแรกเกิดนะคะอันนี้ไม่มีข้อมูลข้ามไปได้เลยต่อไปค่ะข้อ 3.2 ครัวเรือนที่มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีและมีสมาชิกที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับเงินสวัสดิการจากรัฐนะคะ32.1 ครอบครัวนี้มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีและมีคุณสมบัติอื่นครบตามเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่นะคะเขาบอกไม่มีนะคะเราก็ติ๊กถูกลงมาต่อไปค่ะข้อ 33 ครัวเรือนได้รับการคุ้มครองตามระบบและมาตรการคุ้มครองทางสังคมจากภาครัฐและหรือชุมชนภาคเอกชนนะคะข้อ 33.1 ครัวเรือนนี้มีสมาชิกครัวเรือนที่ประกอบอาชีพและมีรายได้เกษียณหรือออกจากงานหรือไม่นะคะเขาตอบว่าไม่มีนะเราก็เลื่อนลงมาแล้วก็กดถัดไปเลยค่ะ
ต่อไปค่ะ หมวดที่ 5 เรื่องการคุ้มครองทางสังคมและการมีส่วนร่วมตัวชี้วัดที่ 31-38 ข้อ 34 นะคะ ผู้สูงอายุได้รับการดูแลจากครอบครัวชุมชนภาครัฐหรือภาคเอกชน ก็จะมีข้อมูลอยู่แล้วนะ เราข้ามไปได้เลยไป 34.2 ผู้สูงอายุได้รับการดูแลเอาใจใส่ชีวิตความเป็นอยู่ด้านอาหารเครื่องนุ่งห่มสนับสนุนให้เข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมดูแลเมื่อยามเจ็บไข้ได้ป่วยและปรับโครงสร้างและสภาพแวดล้อมของบ้านให้เหมาะสมกับผู้สูงวัยจากคนในครอบครัวหมู่บ้านหรือชุมชนหรือไม่นะคะเขาบอกว่าได้รับทุกคนนะติดไปต่อไป 34.3 ผู้สูงอายุได้รับสวัสดิการชุมชนหรือเบี้ยยังชีพจากภาครัฐหรือภาคเอกชนหรือไม่นะคะได้รับแล้วก็กรณีได้รับทุกคนเขาถามว่าได้รับกี่คนนะเบี้ยยังชีพภาครัฐนะครัวเรือนนี้ได้รับ1คนค่ะแล้วก็ใส่เลข1ลงไปต่อไปเลื่อนลงมาด้านล่างสุดกดถัดไปเลยค่ะต่อไปค่ะข้อ 35 นะคะผู้พิการได้รับการดูแลจากครอบครัวชุมชนหรือภาคเอกชนหรือไม่ครัวเรือนนี้มีผู้พิการหรือไม่นะคะครัวเรือนนี้นะมีนะคะเพราะว่าข้อมูลตั้งแต่ที่ใส่ที่แรกเขาตอบว่ามีคนเพศชายไม่มีผู้หญิงไม่มีแล้วก็เพศชายไม่มีใส่0เพศ LGBT ไม่มีก็ใส่0นะคะแล้วก็เลื่อนลงมาผู้พิการตามข้อ 35.1 มีบัตรประจำตัวคนพิการหรือไม่เขาตอบว่ามีนะคะและได้รับการดูแลเอาใจใส่ในชีวิตความเป็นอยู่ด้านอาหารการกินยามเจ็บไข้ได้ป่วยรวมถึงสวัสดิการชุมชนได้รับเบี้ยยังชีพหรือไม่ตอบได้รับนะคะเลื่อนลงมาล่างสุดกดถัดไป36ครอบครัวมีความอบอุ่น36.1 สมาชิก2คนขึ้นไปอยู่ในครัวเรือนเดียวกันข้อวงเล็บ1สมาชิกในครอบครัวมีเวลาอยู่พร้อมหน้าและทำกิจกรรมร่วมกันอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งหรือ4เดือนต่อครั้งมีสมาชิกในครอบครัวมีความเคารพนับถือกันไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งรุนแรงนะคะเขาตอบว่าใช่นะมีการเคารพนับถือกันไม่มีการทะเลาะแล้วก็สมาชิกในครอบครัวเมื่อมีปัญหาจะปรึกษาช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีนะคะแล้วก็เลื่อนลงมาต่อไปค่ะ37นะคะคนอายุ6ปีขึ้นไปปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนาอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งตอบปฏิบัติทุกคนนะอย่างเช่นพวกการร่วมพิธีกรรมทางศาสนาตักบาตรนั่งสมาธิฟังเทศน์ฟังธรรมต่อไปค่ะข้อสุดท้าย38นะคะครัวเรือนมีส่วนร่วมทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อประโยชน์ของชุมชนหรือท้องถิ่น38.1 รอบปีที่ผ่านมาคนในครัวเรือนมีส่วนร่วมทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อประโยชน์ของชุมชนหรือท้องถิ่นหรือไม่เขาบอกว่ามีส่วนร่วมค่ะแล้วเราก็กดถัดไปก็จะมาหน้าสุดท้ายนะเป็นระดับความสุขของคนในครัวเรือนนะคะความสุขณที่นี้ก็คือการรู้สึกดีมีความสุขกับชีวิตอยากให้ความสุขนั้นคงอยู่ไม่หายไปแล้วปัจจัยที่มีผลต่อความสุขแล้วก็พิจารณาจากสิ่งที่ครัวเรือนและชุมชนมีอยู่นะคะก็จะแทนด้วยนะคะระดับความสุขนี้เป็นแทนด้วยตัวเลขระดับความสุขก็จะมีตั้งแต่0ไปเรื่อยๆจนถึงสุขที่สุดนะคะก็คือระดับ10นะคะสำหรับครัวเรือนนี้น่ะก็คือเขาเซตค่าอัตโนมัติไว้แล้วเป็นระดับ10แต่ทีนี้เราก็ถามเขาว่าเป็นระดับ10จริงไหมนะคะเขาอาจจะลดหรือสุขที่สุดในระดับนี้อยู่แล้วนะคะแต่จากการสอบถามเขาบอกว่าก็มีความสุขมากที่สุดนะแล้วก็ติ๊กตัวนี้นะคะมากที่สุดแล้วก็มีลงชื่อผู้ให้ข้อมูลนะคะก็สามารถเลือกได้นะ drop down list ลงมาก็อาจจะเป็นหัวหน้าครัวเรือนหรือสมาชิกในครัวเรือนท่านใดท่านหนึ่งนะคะแล้วก็เลือกทีนี้ผู้จัดเก็บก็เป็นผู้บันทึกนะคะอิเล็กทรอนิกส์ท่านนี้แล้วเราก็กดบันทึกได้เลยค่ะถ้าถูกต้องแล้วเลือกแล้วพอกดบันทึกเสร็จปุ๊บนะคะก็จะมาหน้าสรุปข้อมูลสมาชิกนะคะสรุปข้อมูลทั้งหมด38ตัวชี้วัดเลยถ้าเป็นเนี่ยอันนี้คือเป็นผลการจัดเก็บเนาะผ่านหรือไม่ผ่านเราดูจากตรงนี้เลยแถบตรงนี้นะคะส่วนนี้ก็คือจะเป็นตัวชี้วัดที่เราได้ถามเขาเมื่อสักครู่นี้มาดูผ่านกับไม่ผ่านมันก็จะมี
ขีดนะคะหรือแดดตรงเนี้ยก็คือไม่มีข้อมูลเนาะเรื่องพวกเด็กพวกฝากครรภ์อะไรอย่างเงี้ยครัวเรือนนี้ไม่มีข้อมูลนะคะเราก็คือว่าไม่ถือว่าไม่ผ่านนะก็คือแค่ไม่มีข้อมูลเฉยๆถ้าเป็นเครื่องหมายกาถูกสีเขียวนะคะก็คือผ่านนะผ่านเนี่ยครัวเรือนตามตัวชี้วัดนี้แต่ละตัวชี้วัดผ่านไหมผ่านระดับความสุขของคนในครัวเรือนนะคะระดับ10นี่ผ่านเกณฑ์นะคะทั้งหมด26ข้อไม่ผ่านเกณฑ์หรือกากบาทแดงมีไหมไม่มีนะคะ0ข้อแล้วก็แดดคือไม่มีข้อมูลนะทั้งหมด12ข้อแล้วก็จะมีเรื่องลงชื่อเพื่อข้อมูลวันที่ลงคือวันที่จัดเก็บนี่แหละแล้วก็ผู้จัดเก็บข้อมูลก็ถือว่าครัวเรือนนี้นะผ่านทุกตัวชี้วัดนะคะเพื่อนๆขึ้นสีเขียวหมดต่อไปนะคะเราต้องกดอัปโหลดปึ๊บเพื่อที่จะนำข้อมูลขึ้นสู่ฐานข้อมูลกลางนะคะเขาถามว่าอัปโหลดข้อมูลไปยังส่วนกลางหรือไม่กดตกลงค่ะให้ระบบทำรายการสักครู่มาลุ้นกันนะคะว่าเขาจะติด error เหลืองไหมหรือว่าการอัปโหลดสำเร็จ